เดตสถานการณ์พายุเตี้ยนหมู่ในวันที่ 26 กันยายน ประเทศไทยยังคงได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่อง และวันนี้พื้นที่ไหนบ้างและจังหวัดไหนต้องรับมือกับฝนที่อาจจะตกหนักถึงหนักมาก สวัสดีครับ มาพบกับพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 26 กันยายน 2564 ล่าสุดทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศยืนยันแล้วว่าพายุเตี้ยนหมู่ได้อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำที่มีกำลังแรงลักษณะเช่นนี้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกหนักต่อเนื่องและสำหรับในวันนี้ประเทศไทยยังคงได้รับผลกระทบจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่มีฝนตกหนักต่อเนื่องขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่อยู่ในภาคกลางฝั่งตะวันตกหย่อมความกดอากาศต่ำฝนจะยังคงตกแช่ทั้งวันจึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เคยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากเก็บข้าวของไว้ในที่สูงเตรียมรับมือกับสถานการณ์ฝนที่อาจจะตกหนักถึงหนักมากและอาจจะตกทั้งวันซึ่งอาจจะก่อให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้พยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าประจำวันที่ 26 กันยายน 2564 บริเวณภาคกลางภาคตะวันออกมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่โดยมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้รวมทั้งในเขตของกรุงเทพและปริมณฑลขอให้ประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยระวังอันตรายจากฝนที่อาจจะตกหนักและตกสะสมซึ่งอาจจะก่อให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ในช่วงนี้ด้วยทั้งนี้เนื่องจากร่องมรสุมพัดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมภาคกลางในขณะที่ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นได้สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังอ่อนลงโดยทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตรส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนล่างทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรสำหรับพยากรณ์อากาศในแต่ละภาคนะครับภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางตากสุโขทัยพิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรและเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งบริเวณจังหวัดเลยขอนแก่นร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์มหาสารคามยโสธรมุกดาหารอำนาจเจริญชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์และสุรินทร์ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ลพบุรีอุทัยธานีชัยนาทสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสาครสมุทรสงครามและนครปฐมภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์พัทลุงสงขลายะราปัตตานีและนราธิวาสภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งบริเวณจังหวัดระนองพังงากระบี่ตรังและสตูลและสุดท้ายในเขตของกรุงเทพและปริมณฑลนะครับมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งครับสำหรับในวันนี้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับจึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยน้ำเคยท่วมหรือว่าน้ำป่าทะลักนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับเตรียมรับมือกับสถานการณ์นะครับฝนที่อาจจะตกหนักและตกหนักมากนะครับซึ่งอาจจะก่อให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้นะครับและท้ายนี้นะครับทางช่องของเรานะครับก็ขอแรงกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้อง
ทุกคนนะครับให้ช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราเพื่อที่จะทำคลิปต่อไปนะครับและท้ายนี้นะครับก็ขอขอบคุณที่มาของพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและจากทางเว็บไซต์ของ windy.com ด้วยนะครับสวัสดีครับ